แกงไก่ใส่หมากหุ่งจ้าใส่นางรักลงไปเคยกินบ่ค่ะหมากหุ่งแกงใส่ไก่กระแซบเด้อค่ะนางรักลงไปแล้วก็คนก็ได้จ้าใส่มะเขือเทศนำประมาณนี้ค่ะมะละกอที่เราตำส้มตำมาเนาะมาแกะเสร็จเรียบร้อยค่ะ